หมอสิงห์วันนี้เลิกงานเร็วจัง เดิมทีผมเลิกงานแล้ว ตอนที่คุณโทรหาผมเรินซื้อฉีอยู่ข้างๆผม งั้น เขาโอเคไหม ดูแล้วไม่ค่อยโอเค เขาบอกผมว่าคุณไม่ต่อสัญญา ก่อนหน้านี้คุณบอกฉันว่าเซ็นสัญญา10 ปีก็เหมือนสัญญาขายชีวิต ฉันเลยปฏิเสธ ผมหมายความว่า เดิมทีผมคิดว่า เวลา10 ปีมันนานเกินไป คิดไม่ถึงว่าคุณไม่ต่อสัญญา คุณดูนี่สิ โบชัวร์ของคณะเต้นรำจงคุณ นี่คือเวที นี่รายการละครคลาสสิก คุณรู้ไหม การแข่งขันชิงบทนางเอกละครมันดุเดือดและยากมากเลย จงคุณคือคณะเต้นรำที่คุณเคยอยู่ใช่ไหม เคยเป็นคณะเต้นรำที่ฉันเคยอยู่ ตอนนี้ได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ไม่มีจงคุณแล้ว แยกย้ายกันหมด ตอนนั้นฉันทะเลาะกับแม่ของฉันยกใหญ่ ฉันนั่งรถไฟตู้นอนไปคนเดียว หัวหน้าคณะมารับฉันที่สถานีรถไฟ เธอพูดว่ายินดีต้อนรับเสี่ยวเฟย ต่อไป จงคุณคือบ้านของเธอ เธอทำความฝันให้เป็นจริงได้ กลายเป็นนักเต้นที่ยอดเยี่ยมได้ พูดตามตรง ฉันออกจากคณะเต้นรำก็ไม่ได้เศร้าใจ เท่ากับได้เห็นพวกเขายุบคณะเลย ฉันเต้นไม่ได้แล้ว แต่ว่าฉันรู้สึกมาตลอดว่า ฉันเอาความฝันที่ปลอดภัยและมีค่าที่สุดไว้ที่จงคุณ ฉันหวังว่ามันจะดีขึ้น และฉันก็หวังว่านักเต้นตัวเล็กๆเหล่านั้น จะทำความฝันของฉันให้เป็นจริง เพียงแต่ว่าตอนนี้ ที่ฉันเก็บความฝันไว้หายไปเจ้าอ้วน คุณเคยถามฉันว่า ฉันจะกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาได้ไหม ฉันก็ไม่รู้ แต่คุณบอกไปว่า ความฝันจะสวยที่สุดตอนที่ยังไม่เป็นจริง แต่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น คุณคิดดีแล้วจริงเหรอ คิดได้หรือยังว่าจะทำไงต่อไป ยังคิดไม่ตก แต่ฉันรู้ว่า ฉันไม่อยากทำอะไรที่สุด ฉันอยากเสี่ยงเพื่อความฝันสักครั้ง แม้ว่าสุดท้ายจะทำอะไรไม่สำเร็จ ไม่เหลืออะไรก็ช่าง ยังไง ฉันก็ไม่ใช่คนของที่นี่ จริงไหมล่ะสิงจือจือ คุณจะสนับสนุนฉันใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ผมก็จะสนับสนุน เธอมาได้ยังไง คิดว่าฉันเป็นใครล่ะ เสียวๆเหรอ ชงเหล้าเยอะขนาดนี้ กินทิ้งกินขว้าง เฉินเซินมะนาวในมาการิต้านายใส่เยอะเกินไป เปรี้ยวขนาดนี้จะขายให้ใครเนี่ย มาขอกินเหล้าหรือว่าโมโหเราะเยาะฉัน ทำไมเหรอ นายกับเสียว
ไม่ใช่มั้ง ฉันเดาถูกจริงๆเหรอ นายยังบอกฉันอยู่เลยว่าจะพาเสี่ยวๆไปเจอพ่อแม่2 วันก่อนฉันยังบอกเสี่ยวๆว่าพวกนายพัฒนากันเร็วมาก มีอะไรก็พูดมา ไม่มีอะไรก็ดื่มเหล้าไป นายรู้จักคนนี้ไหม หลี่ฉางเจยแห่งเฉินซิงกรุ๊ปสปอนเซอร์ของเหลินซือฉี ถามถึงเขาทำไมเหรอ ฉันจะไม่ต่อสัญญากับเหรินซื่อฉี 3 ปีก่อนฉันเซ็นข้อตกลงยอมรับกับหลี่ฉางเจียงกำไรปีแรกต้องถึง10 ล้าน2 ปีหลังจากนี้จะเพิ่มขึ้น 30% ทุกปีเป็นเวลา3 ปีเรียกว่าการประเมินสำเร็จจากนั้นผู้ถือหุ้นของเฉินซิงจะซื้อซิงอี้เราถึงจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แบ่งเงินปันผลได้ เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ สำเร็จเป็นเรื่องดีแต่ถ้าไม่สำเร็จ ก็ต้องยกบริษัทให้คนอื่น ไม่ใช่แค่บริษัทเป็นของเขาเรายังต้องชดใช้ให้เขารอบ A รอบ B รวมแล้วหลาย10 ล้านฉันจะไปหาจากไหน2 ปีแรกก็พอถูๆไถๆให้บรรลุเป้าหมาย ปีนี้เริ่มถดถอยลงแล้ว อาศัยแค่รายได้ศิลปิน เดิมทีก็ทำการประเมินไม่สำเร็จ บริษัทถึงได้เปลี่ยนรูปแบบการผลิตให้เธอเป็นเสาหลักนำทรัพยากรของศิลปินคนอื่นของบริษัทมาใช้กับผลประกอบการปีนี้ถึงจะบรรลุเป้าหมายเข้าใจไหมพูดแบบนี้แล้วกัน ถ้าประเมินมูลค่าไม่สำเร็จ บริษัทก็ไม่เหลือ เธอฉันชดใช้ด้วยกัน ใช่แบบนี้แหละ กี่สิบล้าน 50 ล้าน ชดใช้ให้หลี่ฉางเจียง50 ล้าน ไม่ใช่แค่เรา2 คน ผู้ที่อยู่ข้างนอกคอฟฟี่ พนักงานทุกคนต้องตกงาน ฝ่ายการเงินเสี่ยวเจ้า ปีนี้เพิ่งคลอดลูกคนที่2ทั้งครอบครัวต้องพึ่งพาเขา ลูกของพี่หวังทีม PR เป็นโรคเบาหวานแต่กำเนิด หยุดกินยาไม่ได้เลย ใช่ เธอไม่ถ่ายละครเธอก็อยู่ได้ คนอื่นล่ะ เธอจะให้พวกเขาทำยังไง แม่เธอชอบเปิดร้านเสื้อผ้าหน้าร้านฉันเป็นคนหาซัพพลายเออร์ฉันก็หา ผู้ค้ำประกันเงินกู้ โทษทีนะเป็นของฉัน ถ้าฉันกับสิงอี้ตาย ร้านเสื้อผ้าแม่เราก็ต้องเดือดร้อนเสี่ยวเฉิงอีกไม่กี่ปีขึ้นม.ปลายมหาลัยอาจต้องไปต่างประเทศ แค่นี้แหละฉันพูดจบแล้ว เธอคิดเอาเอง เธอคิดดีแล้วเหรอ จริงๆ ฉันก็ยังคิดว่า ถ้าต่อสัญญา นั่นคือ10 ปีเต็มๆ10 ปีมานี้ทำตามใจตัวเองไม่ได้ ทุกวันลืมตาขึ้นมาต้องทำงานให้สำเร็จ กี่ล้านกี่10 ล้าน แต่ถ้าฉันไม่ต่อสัญญา คนทั้งบริษัทต้องกินแกลบไปพร้อมกับฉัน ฉันรู้นะ ว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ดีไปหมดหรอก แต่ว่าในวันข้างหน้า ฉันอยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ คิดวิธีหาโอกาสนำสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว กลับคืนมาให้ได้ ปณิธานใดกล้า พูดจาดูไม่จริงใจเลย คิดไม่ถึงว่าเธอจะมีอุดมการณ์น่ะคนสมัยนี้ไม่รักเงิน มีน้อย เธอมันแน่ นายไม่ใช่หรือไง ถ้านายไม่มีอุดมการณ์จะปกป้องเสี่ยวๆตั้งหลายปีได้เหรอ แต่บางครั้งการมีอุดมการณ์มันทำให้เราหัวร้างข้างแตก เฉินเซิน นายกับเสี่ยวๆเกิดอะไรขึ้นบอกฉันหน่อยสิ ฉันช่วยติดต่อหลี่ฉางเจียงได้ แต่เธอต้องรับเงื่อนไขฉันข้อหนึ่ง ได้ นายพูดสิ ฉันเชื่อนาย ฉันแค่อยากรู้ว่า ในใจของเขา ฉันกับหลิวเหยียนเจอ ใครสำคัญกว่ากันน่ะปัญญาอ่อนใช่ไหม รู้ตัวด้วยเหรอ ตกลง คือว่าเธออย่าตรงเกินไป อย่าถามตรงๆนะ ฮัลโหลฉินเฟย ฮัลโหลเสี่ยวๆ ตอนนี้ฉันมีข่าว2 เรื่องจะบอกพี่ เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหลินเหยียนเจอ อีกเรื่องเกี่ยวกับเฉินเซิน พี่อยากรู้เรื่องไหนล่ะ ฮัลโหล เรื่องเฉินเซิน
เมื่อกี้ฉันเจอกับเฉินเซิน อีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะไปถึงชั้นล่างบ้านพี่นะโอเค บ๊ายบาย ชินเฟย เพื่อนรักเล่าที่เห็นอยู่เดี๋ยวได้ตามสบายนะ ตอนไปปิดประตูให้ก็พอนะ เมื่อเซ็นชื่อในข้อตกลงการโอนหุ้นแล้ว ภายใน 5 ปีฉินเฟยผู้ถือหุ้นของบริษัท ห้ามทำการโอนหุ้นไม่ว่าด้วยวิธีใด ขั้นตอนของเราวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ย มาดูข้อต่อไปกัน ข้อนี้ ฝ่ายกบริษัทซิงอี้เอนเตอร์เทนเมนต์มีเดียว่าจ้างฝ่ายขอศิลปินฉินเฟยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ฝ่ายกสินค้าส่งเสริมการขายที่ผลิตภายใต้สัญญานี้ไม่จำกัดเพียงภาพยนตร์และโทรทัศน์โฆษณาและสิ่งตีพิมพ์ ระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ของฝ่ายกก็คือ 5 ปี คุณเซ็นสัญญาผู้จัดการ 3 ปี แต่เซ็นถ่ายภาพบุคคล 5 ปีข้อนี้ ถ้าหากการประเมินมูลค่ากับเฉิงซิงโฮลดิ้งกรุ๊ปล้มเหลว ผู้ถือหุ้นฉินเฟยต้องชำระเงินคืนให้กับกองทุนการเงินรอบบีของเฉิงซิงโฮลดิ้งกรุ๊ป5 เท่าของเงินลงทุน เสี่ยวเฟยคุณไม่ค่อยสนใจสัญญา แต่คิดไม่ถึงว่าจะขนาดนี้ คุณไม่อ่านดูเลยเหรอ ต้องโทษเหลินซือฉีนั่น มีประโยชน์ไหม คุณน้าดูซี่แบบใหม่ล่าสุดในร้านพวกเขากำไรสวยๆพวกนี้ คุณดูว่าชอบอันไหนแล้วบอกผมนะ ผมได้ราคาพิเศษ แบบนี้ดีไหม นี่สีเขียวมรกต อันนี้ก็สวยนะทำไมเหรอครับคุณน้า เกิดเรื่องอะไรกับเสียวเฟย เปล่าครับเขาถ่ายละครอยู่ดูกำไรก่อนเธอะ พอแล้วพอแล้ว ทุกครั้งที่เธอเอาใจไม่เคยมีเรื่องดี เธอดูพวกนี้สิเธอบอกว่าฉันชอบเครื่องเคลือบ เลยซื้อมาให้ฉันโดยเฉพาะใช่ไหม สุดท้ายล่ะ บอกว่าเสียวเฟยไปหาเรื่องผู้กำกับใหญ่ให้ฉันเกลี้ยกล่อมเขาให้เขาไปขอโทษผู้กำกับก่อน ยอมอ่อนข้อให้เรื่องจบ แล้วก็พวกนี้ นี่ ชิ้นนี้ โอ้ลืมไปแล้วเหรอ ตอนที่เอามาให้ฉันหน้านั่นน่ะ ยิ้มแห้งเชียว สุดท้ายล่ะ บอกว่าเสียวเฟยมีข่าวเช้าในเน็ตให้ฉันออกไปชี้แจง ใช่ไหมล่ะ ยังมีชิ้นนี้ พอ อีก แล้วพอแล้วเอาละ อันนี้ ผมรู้แล้วมาครับ มาครับคุณน้า เธอหลอกใครอยู่น้าไม่รู้หรือไง เอาละพูดมา คราวนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเสียวเฟย ได้ครับ คุณน้าครับงั้นผมขอพูดตรงๆ ครั้งนี้ต้องโทษผมที่ไม่จัดการเสียวเฟยให้เรียบร้อยเขาไม่ต่อสัญญาละครก็ไม่อยากถ่าย ไม่ถ่ายละครแล้วจะทำอะไร ก็นั่นไงครับ ผมเลยมาหาคุณไง ผมจะบอกให้ผมเตรียมบทสำคัญในละครฟอร์มยักษ์ให้เขา บริษัทยกย่องเธอขนาดไหน คุณเองก็รู้บอกจะไม่แสดงก็ไม่แสดงคำพูดต่อจากนี้ไม่ควรให้คุณรู้ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เราจะประเมินมูลค่า หากกำไรไม่ถึงเป้า การประเมินจะไม่สำเร็จ การประเมินไม่สำเร็จเราต้องชดใช้5 เท่าของเงินลงทุน คุณน้า5 เท่าเลย ไม่ใช่จำนวนน้อยๆอาจเกิน100 ล้าน อะไรนะ เงินเยอะอย่างนั้นเลย ใช่ครับ บริษัทเราจะรับผิดชอบไหวได้ไง อีกอย่างพวกเรามีพนักงานเยอะแยะ ทุกคนหวังพึ่งเสียวเฟยกันทั้งนั้น เข้าไปแบบนี้ พวกเราจะอยู่ยังไง ทุกคนจะใช้ชีวิตกันยังไงคุณน้า เฮ้ยเด็กคนนี้ทำเกินไปแล้ว จะไม่สนใจได้ยังไงไม่มีความรับผิดชอบเลย วางใจเถอะ มีน้าอยู่เขาไม่ทำซีซัว คุณน้านั่งก่อนครับ
ผมก็มาแล้วนี่ไง มาแล้ว คุณต้องเกลี้ยกล่อมเขาหน่อย จะทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไม่ต่อสัญญา คุณกับเขาก็ต้องเสียหายทั้งคู่ เงินเราต้องชดใช้ด้วยกัน เสี่ยวฉีเธอวางใจเธอะน้าจะเกลี้ยกล่อมเขาเอง เขาไม่กล้าหรอก คุณน้าใจดีจัง เอาละจิตใจดีอะไรกันโธ่เอ้ยพอแล้ว คุณน้างั้นคุณเลือกกำไรอีกไหม นี่เสี่ยวจาง อีกเดี๋ยวเธอนัดคอฟฟี่ให้หน่อยนะ เนื่องจากผลการทำงานของคุณ บริษัทเตรียมเลื่อนขั้นให้คุณเป็นผู้จัดการศิลปิน เงินเดือนเพิ่มขึ้น 50% ตามเงินเดือนเดิม คุณดูสิ เป็นไงบ้างคะ ฉันคิดว่ากำลังฝันอยู่ การเลื่อนตำแหน่งพิเศษเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาของคุณค่อนข้างโดดเด่น อีกอย่างศิลปินที่ดูแลก็ทำประโยชน์ให้บริษัทเป็นอย่างมาก ก็จริงค่ะ แต่ว่าการเลื่อนขั้นเพิ่มเงินเดือนมีเงื่อนไขเบื้องต้นนะคะ เงื่อนไขอะไรคะ เกลี้ยกล่อมฉินเฟยให้ต่อสัญญา บริษัทเซ็นยอมรับการประเมินแล้วฉินเฟยต้องต่อสัญญาการประเมินจึงสำเร็จ ถ้าคุณโน้มน้าวให้ฉินเฟยต่อสัญญาไม่ได้ไม่ใช่แค่การเพิ่มเงินเดือนจะล้มเหลว งานของคุณก็เกรงจะรักษาไว้ไม่ได้ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ คุณขู่ฉันเหรอคะ